Good morning. Thank you for joining our webinar today. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ So my name is Miss Rhiannon. คุณครูดิวนะคะ And today we're going to talk about online learning. ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนออนไลน์กันนะคะว่าที่โรงเรียนเราเนี่ยมีการจัดการเรียนออนไลน์อย่างไรบ้างนะคะ So first of all, let's just talk a little bit about the reason why we're having this webinar. Online learning has become a need of the hour, in all honesty, due to the COVID-19 situation and the lockdown situation and the social distancing norms. It's been very difficult for schools to be open recently. ค่ะทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าทำไมถึงต้องมีการจัดการเรียนออนไลน์ขึ้นนะคะก็คือว่าเท่าที่ทุกท่านทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็รัฐบาลก็ได้ประกาศล็อกดาวน์ใช่ไหมคะเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะไปเรียนได้นะคะแล้วในขณะเดียวกันเราก็ต้องรักษาระยะห่างด้วยนะคะเราก็เลยต้องจัดการเรียนออนไลน์ขึ้นมานะคะ Okay, so we are very, very fortunate in these times to have online platforms where teachers and students can interact together and at the same time learn new things together. ค่ะนะคะทีนี้รูปแบบการเรียนออนไลน์เนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบที่ทำให้คุณครูกับนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะติดต่อสื่อสารผ่านกันได้แล้วก็ได้รับการเรียนรู้แบบใหม่ๆนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้ฟีดแบ็กกับนักเรียนได้เช่นเดียวกันนะคะ So we are very, very lucky that teachers can explain things to students and also give feedback to students. ค่ะทีนี้คุณครูก็สามารถที่จะได้พูดคุยกับนักเรียนนะคะแล้วก็ให้ฟีดแบ็กกับนักเรียนได้ด้วยนะคะ So today we're going to give your family some tips on the best ways to implement online learning. ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ทิปกับผู้ปกครองนะคะว่าเราจะเรียนออนไลน์อย่างไรได้บ้างนะคะ And we really hope that some of these will be useful to your families. ค่ะหวังว่าข้อมูลที่เราให้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองทุกท่านนะคะ So first of all, we'd like to talk a little bit about online learning and how is it different for students. นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่ารูปแบบการเรียนออนไลน์เนี่ยมันแตกต่างกับการเรียนในห้องปกติอย่างไรบ้างนะคะ So as you know, the students are used to learning in school, in a classroom environment where they're with their friends. นะคะทีนี้ถ้าเราเรียนในห้องเรียนเนี่ยคือเด็กๆก็จะได้เรียนร่วมกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ So please keep in mind that during these times that your children are also undergoing some changes. They may be anxious or even excited about learning at home. ทีนี้ถ้าเป็นรูปแบบการเรียนใหม่ๆใช่ไหมคะแน่นอนว่าเด็กๆอาจจะตื่นเต้นหรือว่ากังวลบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ So obviously your child will be completing more tasks independently than they would do in the classroom, but they may be asked to collaborate with their friends online. ค่ะทีนี้วัตถุประสงค์หลักนี่คือว่าเราต้องการที่จะให้นักเรียนเนี่ยทำงานให้เสร็จด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ด้วยที่จะให้นักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆด้วยทางการเรียนออนไลน์นะคะ So the first tip we'd like to recommend is to create a learning space for your child. ทีนี้ข้อแรกเลยนะคะทิปข้อแรกที่เราจะต้องทำนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ก็คือว่าให้เราจัดพื้นที่ในการเรียนรู้ให้กับเด็กนะคะก็คือมีอะไรกันบ้างมาฟังเลยค่ะ I'm sure that most families already have a learning space for things like homework at home already, but we recommend that this learning space be created for your children where it is clutter-free, where distractions are moved away from the children. Any clutter or anything that your child might like to play with is removed, and this will truly enable your child to focus. ค่ะซึ่งหลายๆบ้านเนี่ยก็อาจจะจัดพื้นที่ให้ลูกๆได้ทำกันบ้านอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราต้องการที่จะเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าการจัดพื้นที่ในการเรียนรู้กับเด็กคืออะไรบ้างหนึ่งเลยคือว่าเราจะต้องเอาสิ่งที่มันรกรุงรังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยออกไปจากห้องก่อนนะคะแล้วก็สิ่งที่มันจะรบกวนนักเรียนทั้งหลายนะคะแล้วก็ขจัดออกไปนะคะแล้วก็เพื่อที่ว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะได้โฟกัสกับงานที่เรียนนะคะ It's important to remove any electronic devices unless they're being used specifically for learning. Make sure the TV is turned off and make sure that all pets are kept out of the room so that there are absolutely no distractions for your children. ทีนี้สิ่งที่รบกวนต่างๆไม่ว่าจะเป็นทีวีนะคะในขณะที่ลูกเรียนเนี่ยกรุณาปิดด้วยนะคะหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าเหล่านี้จะทำให้เด็กเสียสมาธิได้เหมือนกันนะคะ Now it's important that your children get a schedule for online learning.
ข้อที่2ก็คือเราจะต้องจัดตารางในการเรียนรู้ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ Obviously, each family schedule will look a little bit different because you have to create a schedule that's going to work for you and your family. นะคะทีนี้ตารางที่เราจะจัดให้ลูกเรียนเนี่ยคือมันจะต้องสามารถเป็นไปได้ทั้งกับผู้ปกครองและก็ตัวนักเรียนด้วยนะคะ We would recommend that these schedules are displayed or visible for children to see so that they themselves know when it's time for them to do their schoolwork or time for them to play or do something else. ค่ะที่สำคัญนะคะคือตารางนี้เราต้องให้นักเรียนได้เห็นด้วยนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้ว่าเวลาไหนถึงเวลาเรียนแล้วเวลาไหนที่เขาสามารถที่จะไปเล่นได้นะคะ Another thing that we think is really important is that the children have time for brain breaks. We really don't want to overload the children in these times. You yourselves will be able to see when your child is starting to get distracted, and please take this into account and give your children suitable times for breaks. ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราต้องจัดเวลาเบรกให้กับนักเรียนด้วยนะคะคืออย่าจัดเวลาให้มันแน่นเกินไปจนเด็กเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปแล้วนะคะเราต้องมีเวลาให้เด็กได้พักผ่อนบ้างให้ไปเล่นบ้างนะคะ Although you might be concerned at the moment with your child spending so much time away from school, it's important to find a balance for your child between work and play. So please encourage your child to take part in online activities, but also give them time to play. ค่ะนะคะอย่างที่บอกว่าคือเด็กเนี่ยเขาไม่ได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนนานแล้วใช่ไหมคะเขาอยู่บ้านนานแต่ว่าเราก็ต้องจัดเวลาในการเรียนแล้วก็ในการเล่นให้กับเด็กด้วยนะคะอย่าลืมว่าไม่ใช่ว่ายัดให้ลูกเรียนคนเดียวไม่ได้นะคะควรจะต้องมีเวลาให้เด็กๆได้พักผ่อนแล้วออกไปเล่นบ้างนะคะ So if your family is having difficulties getting your child to undertake the tasks, why not consider making a mini contract with your child where they can agree to sign up for X amount of hours of work and then you and your child have an agreement about what you expect and what your child expects from the situation. ทีนี้เราก็เข้าใจว่าในช่วงเวลาเนี้ยผู้ปกครองหลายๆท่านก็ยุ่งนะคะหลายๆท่านอาจจะต้องกลับไปทำงานแล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอยากจะให้เราลองมาจัดเวลาร่วมกันกับเด็กอะค่ะนะคะผู้ปกครองกับลูกลองคุยร่วมกันแล้วเรามาเซตเวลาร่วมกันสิคะว่าเวลานั้นเนี่ยลูกๆสามารถทำได้จริงนะคะ So it's important during these times that your children have somewhat of a reflection time. แล้วก็ที่สำคัญคือว่าเราต้องจัดเวลาให้เด็กๆเนี่ยได้สะท้อนความคิดด้วยหลังจากที่เรียนนะคะ Please try to make sure that the space where your child is learning is quiet so your child is able to think and learn. นะคะที่สำคัญคืออย่างที่บอกแล้วว่าเวลาที่เราจัดพื้นที่ให้เด็กๆได้นั่งเรียนเนี่ยคือมันจะต้องเงียบนะคะเพราะว่าเด็กเขาจะได้มานั่งแบบคิดทบทวนนะคะว่าวันนี้ตัวเองได้เรียนอะไรไปบ้างนะคะ One investment that we think would be very good is maybe getting some headphones for your child so that they're able to totally engage in whatever they're learning online. นะคะที่สำคัญคือว่าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสำคัญคือหูฟังนะคะเราควรจะมีหูฟังให้นักเรียนได้ใส่ด้วยเพราะว่าเวลาเขามีหูฟังเนี่ยเขาจะได้โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองกำลังเรียนอยู่นะคะ So for families that have more than one child at home, it may be good to recommend that the children can learn separately wherever possible, even in separate rooms or separate spaces, so that they're able to totally focus on what they're learning. ทีนี้สำคัญอีกเหมือนกันนะคะในกรณีที่ผู้ปกครองบอกว่ามีลูกมากกว่า1คนใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะอยากจะให้ผู้ปกครองเนี่ยจัดห้องแยกกันเลยระหว่างลูกแต่ละคนเพื่อที่ว่าเขาจะได้โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองเรียนได้นะคะ And if you have more than one child at home, you may need to negotiate access to the devices at home. ทีนี้ในขณะเดียวกันเครื่องมือที่ใช้ในการเรียนนี่แหละค่ะถ้ามีลูกมากกว่า1คนใช่ไหมคะกรุณาแบ่งสรรเวลากันดีๆว่าใครจะใช้ช่วงเวลาไหนนะคะ And we'd like to stress during this time the importance of reading. Regular reading for your child is essential for your child to make good progress. So please log into Raz Kids whenever you can and make sure that your child is continuing to improve their reading skills. ทีนี้สิ่งที่เราต้องการจะให้เด็กพัฒนาอีกอย่างก็คือในเรื่องของทักษะการอ่านนะคะทีนี้ขอให้ผู้ปกครองเนี่ยพยายามส่งเสริมให้นักเรียนได้อ่าน Raz Kids ด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือหนึ่งอย่างที่เราใช้ที่โรงเรียนในการที่จะพัฒนาทักษะการอ่านให้กับนักเรียนนะคะ And another thing we'd like to recommend is low stress learning. So please, although parents have high expectations for their child's learning, please be aware that your child is learning in a different environment, and it's important to understand how your child is feeling learning at home.
ค่ะทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันคือในเรื่องของพยายามอย่าสร้างความกดดันเครียดให้กับลูกเวลาเรียนนะคะเราเข้าใจว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นรูปแบบการเรียนแบบใหม่ให้นักเรียนนะคะแล้วผู้ปกครองเองก็คาดหวังสูงเหมือนกันว่าอยากให้ลูกได้เรียนรู้สิ่งต่างๆใช่ไหมคะในขณะเดียวกันต้องจำว่าอย่าพยายามสร้างความกดดันหรือความเครียดให้กับนักเรียนนะคะ So we'd like to talk a little bit next about what kind of skills do your children need to learn at home. ทีนี้มาดูในเรื่องทักษะกันบ้างว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยเด็กๆจะต้องมีทักษะอะไรบ้างนะคะ So first of all, we recommend your child will need to start to develop good time management skills. They need to be aware of what time they need to be online, or what time should they check in with their teacher, or how much time do they have to finish each activity. ทักษะที่สำคัญอันดับแรกคือในเรื่องของทักษะการจัดสรรเวลานะคะเด็กๆเขาจะต้องจัดสรรเวลาให้ได้ว่าเขาต้องเรียนเวลาไหนนะคะเขาต้องทำงานให้เสร็จในเวลาไหนแล้วเขาจะต้องสื่อสารกับคุณครูในช่วงเวลาไหนนะคะ Another thing that's important, another skill, is effective communication skills. It's important that your child is able to share their ideas, and even with their teacher, if they have difficulty understanding a task, it's important that they're able to communicate this in order to get clarification. นะอีกทักษะหนึ่งที่สำคัญคือในเรื่องของทักษะการสื่อสารทักษะการสื่อสารในที่นี้หมายความว่าเด็กๆเขาจะต้องสามารถสื่อสารกับคุณครูได้ในกรณีที่เขาไม่เข้าใจว่าคุณครูมอบหมายงานอะไรให้เขาทำหรือเขาต้องการจะทราบรายละเอียดมากขึ้นว่างานนี้คุณครูต้องการอะไรเขาต้องสามารถที่จะสื่อสารกับคุณครูให้ได้เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าใจพลังงานตรงนั้นได้มากขึ้นนะคะ And we'd also like to the children to develop independent study skills so that they're able to complete more and more tasks with little or no assistance. So developing their independence in learning. ค่ะอีกทักษะหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องการจะปลูกฝังให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะซึ่งค่อนข้างสำคัญการเรียนออนไลน์ที่บอกว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากผู้ปกครองเนี่ยเพียงนิดหน่อยหรือว่าถ้าเป็นไปได้คือว่าให้เด็กเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากผู้ปกครองเลยนี่คือวัตถุประสงค์หลักที่เราต้องการจะให้เด็กได้พัฒนานะคะ So we'd like to move on and now to talk about communication with friends and peers. It's very, very important in these times that your child remains in contact with their friends. ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการจะให้เด็กได้มีคือว่าเขาจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆนะคะถึงแม้ว่าจะเรียนออนไลน์เนี่ยเด็กๆก็สามารถที่จะสื่อสารเพื่อนๆได้ผ่านทางออนไลน์นะคะ So maybe as parents you could arrange play dates for your children online or check in with friends virtually possibly through a Skype meeting or through a Zoom meeting. นะคะทีนี้ถ้าเป็นไม่ได้เราอาจจะจัดสรรเวลาก็ได้นะคะว่าเราจะให้เด็กๆเนี่ยได้มาเจอกันได้มาพูดคุยกันในช่วงเวลาไหนอาจจะใช้แพลตฟอร์มที่ใช้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ Zoom ก็ได้ซีซอก็ได้นะคะหรือว่า Hangout ก็ยังได้นะคะ That's what I was going to say. The children in our iPad program are very fortunate. They already have Hangouts and they have ways of chatting with their friends through their iPads or Zoom. นะคะซึ่งเหล่านี้เราเข้าใจว่าเด็กๆของเราเนี่ยได้ใช้อยู่แล้วคนที่ใช้โปรแกรม iPad นะคะ So one thing that we would like to recommend is that you check on what if your child is chatting via these apps, it's important that we do keep a check or supervise any online interactions. ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะเวลาที่เด็กเขาพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะผ่านทางออนไลน์เราอยากจะให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยเช็คด้วยนะว่าพฤติกรรมการสื่อสารของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ So please encourage your child to be kind when they chat with their friends and to be polite and respectful in their communication at all times. นะคะที่สำคัญคือกรุณาเช็คด้วยว่าถ้อยคำที่ลูกใช้ในการสื่อสารกับเพื่อนๆถ้อยคำที่ใช้เขียนคอมเมนต์เนี่ยมันสุภาพหรือเปล่านะคะถ้าไม่สุภาพเราบอกเราเตือนลูกของเราได้นะคะ And if by any chance your child is subjected to any comment which you may feel is unkind, please report it immediately to your child's teacher. นะคะถ้าผู้ปกครองตรวจพบว่าลูกๆเราเนี่ยเริ่มใช้คำพูดไม่ค่อยสุภาพและไม่ค่อยน่ารักและบอกคุณครูได้เลยนะคะ But I think we're quite confident that that won't be happening. แต่เรามั่นใจว่าเด็กๆของเราคงไม่เป็นแบบนั้นนะคะ So another thing that we think is important is that you give your child a chance to exercise or take part in physical activities. นะคะทีนี้นอกเหนือจากการเรียนนะคะเราก็ต้องการที่จะให้เด็กๆได้มีกิจกรรมในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะคะ
encourage your child to go outside to play or to play sports with mom or dad or with other family members ก็ผู้ปกครองก็พยายามส่งเสริมให้นักเรียนได้ออกกำลังกายบ้างนะคะนอกบ้านหรือว่าเป็นไปได้ก็เด็กๆกับผู้ปกครองก็ไปออกกำลังกายร่วมกันก็ได้นะคะ So maybe as a family you could set fitness goals for the whole family ทีนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะเราพยายามตั้งเป้าในเรื่องการออกกำลังกายสำหรับครอบครัวของเรานะคะว่าแต่ละวันเราจะต้องมีการออกกำลังกายวันละเท่าไหร่นะคะก็สามารถทำได้เหมือนกัน And there are plenty of online fitness programs that are really fun for children and families to do together ทีนี้ถ้าจริงๆเราดูในเรื่องของออนไลน์เนี่ยมันจะมีโปรแกรมการออกกำลังกายที่สนุกสนานเยอะแยะมากมายเลยแล้วเราสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์กับครอบครัวของเราได้นะคะ But the main thing we'd like to stress is it's really important during these times to take a break from the online work and go outside or take a break and play นะคะที่สำคัญคือว่าผู้ปกครองพยายามจัดสรรเวลาให้นักเรียนได้พักเบรกบ้างจากการเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็หาเวลาไปออกกำลังกายหรือว่าไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ So next we're going to talk about the role of the parents. So as the children are at home throughout this time, it's very important that parents understand their role. นะคะที่อีกหัวข้อหนึ่งเลยที่เราจะพูดถึงไม่ได้คือในเรื่องของบทบาทของผู้ปกครองนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ก็คือว่าหนึ่งคือว่าเราอย่าช่วยเด็กๆมากเกินไปนะจนเขาแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ As Kudu just said, don't help your child too much, okay, during these times. I know as a parent, you want to help your child as much as possible with their tasks, but it is important for them to develop some kind of independence and to try and attempt to do their tasks by themselves. นะคะอย่างที่บอกคือว่าเป้าหมายของการเรียนออนไลน์นี่คือว่าเราอยากจะให้เด็กๆเนี่ยพยายามทำงานทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะโดยที่ผู้ปกครองเนี่ยช่วยเหลือบ้างเท่าที่จำเป็นนะคะแล้วก็คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าอย่าทำให้ลูกซะทุกอย่างจนเขาทำอะไรไม่ได้เพราะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ So if your child is genuinely having difficulties, you are welcome to help them, but we do ask that please.Could you inform your child's teacher if the task is not suitable for your child? นะคะทีนี้เราเข้าใจว่าจริงๆงานบางอย่างเด็กๆอาจจะรู้สึกว่ามันยากเกินไปเขาทำไม่ได้ซึ่งตรงนี้ผู้ปกครองสามารถช่วยได้นะคะแล้วก็ส่วนวิธีการที่ดีที่สุดคือว่าผู้ปกครองพยายามสื่อสารกับคุณครูนะคะแล้วก็บอกคุณครูว่างานตรงนี้เด็กๆทำไม่ได้จริงๆนะคะ And please encourage your child to talk about their day and their activities. Talk about their work.นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยเขาได้คือว่าเราพยายามให้ลูกๆของเราเนี่ยค่ะเขามาพูดคุยซิว่าวันนี้เขาได้ทำงานอะไรบ้างนะคะในแต่ละวันงานที่เขาต้องทำคืออะไรนะคะ So one of the most key things in this situation is to improve communication between parents and children. นะคะก็สิ่งสำคัญที่สุดของการเรียนออนไลน์นี่คือเราต้องการที่จะให้เด็กๆเนี่ยเขามีการสื่อสารนะคะระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะคะSo something that you could ask your child before they start is what resources do you need for today's activities? ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งนะที่เราจะสามารถช่วยส่งเสริมลูกของเราได้คือในเรื่องของการตั้งคำถามนะคะคำถามที่ใช้คือหนึ่งลองดูซิว่าวันนี้เราต้องใช้สื่อหรืออุปกรณ์อะไรบ้างในการเรียนนะคะ Maybe ask your child what can I do to help? เนาะหรืออาจจะถามว่าแบบลูกต้องการให้พ่อหรือแม่ช่วยอะไรไหม Another thing would be how did your learning tasks go today? อีกคำถามหนึ่งก็น่าสนใจว่าวันนี้การเรียนของลูกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ A more exciting question may be what did you discover today? ที่สำคัญคือว่าวันนี้ลูกได้ค้นพบอะไรบ้างนะคะ And one that's really important is what did you find challenging today? อีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันลองถามลูกซิว่าความท้าทายที่ลูกได้พบวันนี้คืออะไรนะคะ And a question that I'm sure your child would appreciate, what could we do to make tomorrow better? ในอีกอันนึงเป็นคำถามที่ดีมากที่จะพัฒนาเขานะคะก็เลยลองถามซิว่าลูกคิดว่าลูกจะทำอะไรเพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ And as we've already mentioned, please reach out to your child's teacher. นะคะก็อย่างที่บอกคือว่าพยายามสื่อสารกับคุณครูของลูกนะคะ You don't have to do this alone. Please reach out to us, and if we can help in any way we can, we will. นะคะทีนี้วิธีการอย่างที่บอกคือว่าคือคุณผู้ปกครองเนี่ยอย่าพยายามถามคุณครูด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าให้พยายามถามคุณครูเนี่ยในกรณีที่มันมีปัญหาจริงๆนะคะเราก็พยายามสื่อสารกับคุณครูนะคะ So make sure that you know how to contact your child's teacher for clarification of tasks
or again as already mentioned to explain if your child is finding anything difficult นะคะก็อย่างที่บอกคือว่าวิธีการที่จะสื่อสารกับคุณครูเนี่ยคือถ้าเราพบว่าลูกๆเราเนี่ยมีปัญหาในการเรียนจริงๆเนี่ยนะคะเราพยายามสื่อสารกับคุณครูได้เพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยบอกให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับงานที่ลูกไม่เข้าใจนะคะ and please make sure that your child has access to any devices that they may need throughout the day ที่สำคัญนะคะคือเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเรียนให้กับลูกๆของเรานะคะAnd please leave any passwords that they may need visible so that the children can go and check them themselves if necessary. ค่ะนะคะที่สำคัญคือว่า password นะคะเราจะต้องวาง password ไว้ในตำแหน่งที่ลูกๆของเราเนี่ยเห็นเผื่อที่ว่าเขาต้องการจะใช้ในระหว่างวันเนี่ยเขาได้สามารถเห็นแล้วก็เอาไปเข้าไปใช้ในการเรียนได้นะคะ So we have received quite a few phone calls and messages from parents at SBS.asking us what is online learning going to look like at SBS นะคะทีนี้คำถามที่เราได้ยินจากผู้ปกครองบ่อยๆก็คือว่าผู้ปกครองอยากทราบว่าแล้วการเรียนออนไลน์ที่โรงเรียนสาธิตของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะมาดูคำตอบกันค่ะ So first of all we'd like to clarify that we are not doing online learning นะคะสิ่งที่เราต้องการจะให้ผู้ปกครองเข้าใจตรงกันก็คือว่าอันนี้มันไม่ใช่รูปแบบการเรียนออนไลน์แบบเต็มรูปแบบWe have made the decision after the government's announcement to open the school a little later and we're hoping to open in July นะคะคืออย่างที่ทราบไปแล้วนะคะเนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยประกาศให้ทุกโรงเรียนเนี่ยเปิดพร้อมกันก็คือวันที่1 กรกฎาคมนะคะดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องทำออนไลน์ขึ้นมาก่อนนะคะ So what we are offering at SBS is online tasks for your children to do at home นะคะทีนี้แล้วโรงเรียนสาธิตเราทำอะไรเราก็เลยคิดรูปแบบการเรียนออนไลน์ขึ้นมาเพื่อที่จะว่าให้นักเรียนเนี่ยได้สามารถเรียนรู้ได้เวลาที่อยู่ที่บ้านนะคะในช่วงวันหยุดยาวๆเช่นนี้ We are aware that it's a long time since we last met with your children and we'd like to give them tasks to do at home นะคะอย่างที่บอกคือวันหยุดยาวนะคะเราเลยต้องการที่จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำที่บ้านนะคะ And the main purpose of these tasks is to develop skills ส่วนวัตถุประสงค์หลักที่เราให้เรียนออนไลน์คือว่าเราต้องการจะพัฒนาทักษะให้กับนักเรียนของเรานะคะ And they will be getting opportunities to check in with their teachers and their friends นะคะที่สำคัญคือว่าได้มีโอกาสได้เจอกับคุณครูและกับเพื่อนๆด้วยในช่วงวันหยุดนะคะ So many parents have also asked what will this look like So we're going to talk a little bit about in the primary school So the tasks will be assigned for children at the beginning of the week.There will be check-in times with the teacher where they can chat or explain any difficulties that they may be having. นะคะทีนี้ผู้ปกครองก็คงอยากรู้แล้วว่าแล้วรูปแบบที่โรงเรียนจะจัดให้กับผู้ปกครองเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะคะอย่างที่บอกคือว่าต้นสัปดาห์นะคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยค่ะเขาจะ assign งานให้กับเด็กๆแล้วก็ใช้เวลาในการพูดคุยเพื่ออธิบายงานให้กับเด็กๆได้ฟังนะคะ Then assignments should be submitted to teachers via Seesaw. แล้วก็เครื่องมือที่จะใช้ก็คือใช้ผ่าน Seesaw นะคะ And then teachers will try to give as much feedback as possible. นะคะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยคุณครูก็จะพยายามให้ฟีดแบ็กกับนักเรียนนะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ So what applications and platforms will we be using at SBS? ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะคะที่เราจะใช้ที่โรงเรียนสาธิตของเรามีอะไรบ้างนะคะ So we would like to continue to use Seesaw and also we'll be using Zoom นะคะทีนี้แน่นอนว่าสิ่งแรกที่เราใช้คือ Zoom เพราะว่าเราใช้มาระยะหนึ่งเด็กๆของเราคุ้นเคยแล้วนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่เราจะใช้เข้ามาคือในเรื่องของ Zoom นะคะ So teachers will be giving tasks for the children but they may also be recommending apps for your child to use throughout the week นะคะก็อย่างที่บอกคุณครูก็จะพยายามมอบหมายงานผ่านทางแอปที่เราพูดไปนี่แหละค่ะให้กับนักเรียนในแต่ละสัปดาห์นะคะ Some of these apps that may be Brain Pop which can develop skills in many different areas นะคะทีนี้นอกจากที่พูดไปแล้วอาจจะมีBrain Pop นะคะซึ่งอันนี้มันจะสามารถที่จะพัฒนาทักษะได้หลายๆด้านเลยนะคะ Nat Geo Kids is an excellent app that you can use แล้วก็ Nat Geo Kids ก็อีกอันนึงเป็นเว็บที่น่าสนใจที่เด็กสามารถใช้ได้นะคะ And also another app may be Boreal Tales where the children can develop their writing skills นะคะแล้วก็ Boreal Tales ใช่ไหมซึ่งเด็กสามารถที่จะพัฒนาทักษะการเขียนได้ด้วยนะคะ For our younger learners we recommend starfall.com
ส่วนเด็กเล็กๆนะคะแล้วก็แนะนำ starfall.com นะคะ Starfall has developed recently and they have literacy and numeracy skills นะคะซึ่ง starfall เนี่ยจะพัฒนาทักษะในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้กันในเรื่องของการคิดคำนวณด้วยนะคะ and another app may be the Oxford Owl Oxford Owl ก็อีกหนึ่งแอปที่เราจะใช้นะคะ Okay, so all of these things and many more will be recommended to your children from their homeroom teacher นะคะซึ่งแหมมันมีหลายอันเหลือเกินนะคะพวกเราก็ไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวสิ่งเหล่านี้หรือว่าแอปต่างๆเหล่านี้คุณครูประจำชั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ส่งให้กับนักเรียนเองนะคะ What we would like to stress is that we really do understand that parents have work commitments during these times ทีนี้สิ่งสำคัญอีกอย่างคือในเรื่องของผู้ปกครองนะคะกับเรื่องพลังงานที่เราต้องทำข้อตกลงร่วมกันเนี่ยว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ Okay, so we are really glad that things in Thailand are starting to get back to normal, but we understand that that means that lots of parents will be returning to work soon. ก็อย่างที่บอกคือว่าเราเข้าใจว่าตอนนี้ผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเริ่มกลับไปทำงานแล้วนะคะ And teachers fully understand that parents will be having difficulties maybe managing their careers and their children during these times and the learning tasks ซึ่งประเด็นนี้เราเข้าใจนะคะว่าแหมผู้ปกครองอาจจะแบบมีความแบบหนักหน่วงใจพอสมควรใช่ไหมคะเนี่ยจะต้องกลับไปทำงานเนี่ยจะต้องช่วยลูกดูแลในเรื่องของการเรียนออนไลน์ด้วยเราเข้าใจประเด็นนี้นะคะ So we would like to just say encourage your child to do whatever they can ทีนี้อย่างที่บอกคือว่าสิ่งที่เราจะทำได้คือว่าพยายามส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำด้วยตัวเองนะคะอย่างที่บอกคือว่าเป้าหมายของการเรียนออนไลน์ที่เราคุยมาตั้งแต่แรกคือว่าเราต้องการจะพัฒนาทักษะของนักเรียนเราต้องการที่จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้ในกรณีที่เขาทำไม่ได้จริงๆเนี่ยผู้ปกครองสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้นะคะแต่ว่าพยายามช่วยเหลือให้น้อยที่สุดหรือว่าจริงๆคืออยากจะให้ผู้ปกครองเนี่ยติดต่อกับครูประจำชั้นโดยตรงเลยแล้วก็บอกไปนะคะว่าเด็กมีปัญหาตรงนี้แต่ทั้งหลายทั้งแหล่แล้วเนี่ยนะคะคือพยายามส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยทำเท่าที่ได้พยายามทำด้วยตัวเองกับทำเท่าที่ได้ให้มากที่สุดนะคะ So these are our top tips for today. I'm not sure if we have any questions. ทีนี้ก็คือเป็น10หัวข้อนะคะที่เราจะต้องทำอย่างไรบ้างในการเรียนออนไลน์ก็ไม่ทราบว่าผู้ปกครองมีคำถามอะไรบ้างไหมคะถ้ามีก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะในช่วงนี้เท่าที่ดูนี้ยังไม่มีคำถามส่งเข้ามานะคะถ้าผู้ปกครองมีคำถามอะไรสามารถหรือว่าไม่แน่ใจตรงไหนยังไม่ชัดเจนตรงไหนนะคะก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะSo if you don't have any questions at this time, you're more than welcome to contact us at the primary school or Purdue at any time and we can answer any questions you may have about this. นะคะค่ะตอนนี้ยังไม่มีคำถามไม่เป็นไรนะคะถ้าผู้ปกครองมีคำถามเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ออฟฟิศของประถมได้นะคะติดต่อมิสเลนอนก็ได้หรือครูดิวก็ได้นะคะหรือจะอีเมลเข้ามาก็ได้นะคะ So thank you very much for joining us this morning. ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการเข้ามาเยี่ยมชมของเราในวันนี้นะคะ Thank you. ขอบคุณค่ะ